Hello สวัสดี สวัสดี Hello male female สวัสดีครับค่ะ สวัสดีครับค่ะ Thank you ขอบคุณ ขอบคุณ Thank you very much ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก It's okay never mind ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร Yes ใช่ ใช่ No not correct ไม่ใช่ ไม่ใช่ Okay can do ได้ ได้ cannot ไม่ได้ ไม่ได้ Sorry ขอโทษ ขอโทษ My name is for female ฉันชื่อ ฉันชื่อ My name is for male ผมชื่อ ผมชื่อ What is your name คุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไร Nice to meet you ยินดีที่ได้รู้จัก ยินดีที่ได้รู้จัก Which country are you from คุณเป็นคนประเทศอะไร คุณเป็นคนประเทศอะไร I am Thai ฉันเป็นคนไทย ฉันเป็นคนไทย I am Indian ฉันเป็นคนอินเดีย ฉันเป็นคนอินเดีย How are you คุณสบายดีไหม คุณสบายดีไหม I am fine ฉันสบายดี ฉันสบายดี I am not so well ไม่ค่อยสบาย ไม่ค่อยสบาย Thanks for watching. If you want more content like this, so please like and subscribe. See you later. แล้วเจอกัน